ดีค่ะวันนี้เราจะมาทำผลไม้ปั่นกันนะคะทำให้ได้กิน2ท่านนะคะอันดับแรกก็ใส่มะเขือเทศราชินี1ถ้วยว้าเต็มพอดีแตงโมแตงกวาแล้วก็น้ำส้มไฟโปรไบโอติกนะคะก็ใส่แอปเปิลลงไปกล้วยลงไปแก้วเราก็ใส่โยเกิร์ตด้วยนะคะลงไป1ถ้วยนะคะผสมโยเกิร์ตสมูทตี้โยเกิร์ตปั่น1ครั้งได้2แก้วไม่ต้องปรุงรสไม่ต้องใส่น้ำผึ้งไม่ต้องใส่น้ำตาลเกลือที่มันจะเป็นรสธรรมชาติของความเค็มมาจากธรรมชาติของแค่นี้ก็อร่อยแล้วก็ให้พลังงานให้ความแข็งแรงกับร่างกายได้แล้วค่ะส่วนผสมก็แตงโมวอเตอร์เมลอนบานาน่าโตเมโต้กัวคัมเบอร์โยเกิร์ต and mix well delicious เสียบกับจอบต้นหายไปไหนแม่เสียบกับจอบพี่ทำเสียมหักไม่ใช่เหรออยู่ข้างล่างไม่หักแล้วเสียบจอบ